และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวสิงห์ท่าเรือพร้อมผงาดสู้ศึกยามาฮ่าลีก 2013 เพื่อก้าวสู่ไทยพรีเมียร์ลีก 2014 อย่างเป็นทางการค่ะอยู่กับดิฉันนะคะแจนณัฐวรรณ วิทยมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ด้วยซึ่งวันนี้นะคะหลายท่านนะคะวันนี้แจนจะพาทุกท่านค่ะไปรับชมรับทราบในทุกรายละเอียดของสิงห์ท่าเรือตำนานอันยิ่งใหญ่และยาวนานของฟุตบอลทีมหนึ่งในประเทศไทยกันอย่างใกล้ชิดแน่นอนเมื่อสักครู่นี้นะคะเชื่อว่าทุกท่านคงได้ชมภาพวิดีโอตำนานนะคะว่ากว่าจะมาเป็นสิงห์ท่าเรือในทุกวันนี้นับว่าเป็นตำนานอันเก่าแก่ของสิงห์ท่าเรือจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนน่าจะภาคภูมิใจร่วมกันด้วยนะคะสำหรับงานสิงห์ท่าเรือพร้อมผงาดสู้ศึกยามาฮ่าลีก 2013 เพื่อก้าวสู่ไทยพรีเมียร์ลีก 2014 ครั้งนี้ที่กำลังจะถึงนะคะเราก็จะมีการแข่งขันศึกดิวิชั่น 1 ฤดูกาล 2013 ในวันที่ 2 มีนาคมนี้ด้วยค่ะเรียกว่าหลายท่านนะคะคงจะตั้งหน้าตั้งตารอชมแล้วก็ลุ้นอย่างใจจดใจจ่ออย่างแน่นอนนะคะและในวันนี้ค่ะก็เป็นโอกาสอันดีค่ะที่เราจะได้เห็นรูปโฉมใหม่และความเปลี่ยนแปลงอีกมากมายของสิงห์ท่าเรือในวันนี้ด้วยนะคะขอส่งนะครับที่เคารพอย่างสูงนะครับแล้วก็แฟนบอลแฟนคลับของสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยคือสโมสรเดิมนะครับผมก็นำเรียนนะครับว่าผมรู้สึกว่าในฐานะที่เข้ามาเป็นกรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทยในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในปัจจุบันนั้นเนี่ยมาเป็นประธานบอร์ดการท่าเรือนะครับมันก็ผูกพันนะครับเราก็ผูกพันกับพนักงานกับกีฬาฟุตบอลและคนชอบกีฬาเพราะฉะนั้นผมขอใช้คำว่าผมเสียใจแล้วก็สลดใจเป็นอย่างยิ่งนะที่การท่าเรือซึ่งเป็นทีมฟุตบอลที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับไม่เคยที่จะตกชั้นแต่เมื่อปีที่ผ่านมานะครับทีมการท่าเรือตกชั้นผมถือว่ามันเป็นจุดที่ตกต่ำที่สุดแล้วนะก็ตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าตราบใดที่ยังอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นประธานบอร์ดการท่าเรือนะจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้กอบกู้ให้ทีมการท่าเรือเนี่ยขึ้นชั้นไปสู่พรีเมียร์ลีกภายในปีเดียวนะครับอันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจไว้และก็ยังเรียนนิดหนึ่งนะครับว่าบุคลากรที่ทรงคุณค่าของการท่าเรือนะครับผมถือว่าท่านเป็นปูชนียบุคคลของการท่าเรือคือคุณหมอสมนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่ก่อตั้งนะฮะทีมการท่าเรือขึ้นมาในอดีตนะครับผมจึงได้ไปกราบขอความกรุณาจากท่านคุณหมอสมนะครับบอกว่าไหนๆที่หมอท่านเป็นผู้ที่ก่อตั้งมานะครับจนทำให้ทีมการท่าเรือรุ่งโรจน์มาตลอดครับแต่ณบัดนี้ทีมการท่าเรืออยู่ในจุดที่ผมถือว่าตกต่ำที่สุดนะผมจะต้องกราบขอพระท่านให้มาเป็นหัวหน้านะฮะพูดง่ายๆเป็นประธานเลยนะครับในการที่กอบกู้ทีมท่าเรือขึ้นมากอบกู้ศรัทธากลับมาให้การท่าเรือแฟนบอลมีศรัทธาเหมือนเก่านะครับเพราะขอให้ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะทำทุกวิธีทางเพื่อทีมฟุตบอลการท่าเรือและให้ขึ้นชั้นมาภายในปีหน้าให้ได้ขอบคุณครับตั้งใจเต็มที่เพราะเห็นตกต่ำท่านคุณนุ้ยมาขอร้องก็เลยมาครับรับรองว่าการทำงานตามนโยบายจะต้องโปร่งใสนะครับไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องเงินทั้งหลายเนี่ยจะต้องเรียบร้อยทุกอย่างนะครับต้องทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็เท่าที่ดูมาเนี่ยทั้งผู้จัดการทีมและโค้ชดีมากนะครับสมานกันดีแล้วก็ผมไปดูการแข่งขันที่เชียงรายด้วย2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยดีมากครับเด็กทุกคนเล่นดีหมดผมว่าปีนี้ควรจะได้ขึ้นชั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอร้องเรื่องกองเชียร์หน่อยนะครับเห็นกับผมนะครับอย่าดูนักนะครับอย่าโกรธกันนะคะพี่ขอร้องค่ะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนายแพทย์ทรงพงษ์วานิชเป็นอย่างสูงค่ะครับก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านประธานคณะกรรมการการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับเป็นประธานสโมสรสิงห์ท่าเรือกิติมาศักดิ์ครับศึกษาแล้วก็ท่านประธานสโมสรสิงห์ท่าเรือครับตลอดจนทุกท่านในสโมสรที่ให้โอกาสผมมายืนในจุดนี้และร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสิงห์ท่าเรือนะฮะ
การสร้างสโมสรสิงห์ท่าเรือซึ่งเป็นตำนานระยะเวลานาน ตอนนี้จากสิงห์เจ้าท่าเราก็ได้เปลี่ยนมาเป็นสิงห์ท่าเรือนะฮะโดยก้าวต่อไปเรามั่นใจว่าเราจะสามารถทำขึ้นชั้นให้ได้ภายใน1 ปีเหมือนที่ท่านประธานได้กล่าวไว้ครับซึ่งในโอกาสตอนนี้อย่างเรื่องโลโก้เราก็ได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วก็สนามฟุตบอลเราก็ได้ทำการพัฒนาขึ้นใหม่ซึ่งเรื่องไฟเราก็พัฒนาขึ้นใหม่โดยการที่เราทำครั้งนี้เพื่อให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนแล้วก็ให้พัฒนาอยากให้แฟนบอลได้เห็นและได้ทราบอย่างที่เห็นนะครับค่ะแล้วแบบนี้ทราบมาว่าทีมสิงห์ท่าเรือเนี่ยมีนักเตะเลิศๆนะคะหลายท่านเพิ่มดีกรีให้ยิ่งหนักแน่นขึ้นในทีมสิงห์ท่าเรือไม่ทราบว่ามีใครบ้างคะคืออย่างนักเตะที่มีอยู่อย่างตัวนางของเราอย่างก็คือน้องเกียรติเจริญเรืองปานนะฮะเป็นตำแหน่งกองกลางนะฮะแล้วก็สราวุฒิ คงเจริญตำแหน่งกองกลางอิทธิพล นนท์สิริตำแหน่งกองกลางนายนรัตน์มุนินทร์ นพมาศตำแหน่งกองหลังแล้วก็เราก็ได้นักเตะต่างชาติที่เข้ามาร่วมในทีมของเราอย่างเช่นเลนโดนะฮะคือตำแหน่งกองกลางจากบราซิลนะฮะแล้วก็มีแมทธิวคริสเซนนะฮะเป็นนักเตะทีมชาติจากลิเซนไตแล้วก็มีเมียจุลีนะครับขอประทานโทษครับเป็นกองหน้าจาก SCG เมืองทองแล้วก็เจอรี่เป็นกองหลังจากอินฟิเนอร์ตำรวจนะฮะแล้วก็อาลีซึ่งมาจาก SCG เมืองทองเป็นกองกลางด้วยครับซึ่งผมว่ามั่นใจว่าปีนี้เราสามารถทำให้ขึ้นชั้นได้ครับค่ะแล้วขอถามอีกสักหนึ่งคำถามนะคะเห็นว่าในครั้งนี้เนี่ยก็มีผู้สนับสนุนจากหลายรายการเลยซึ่งแน่นอนค่ะว่าสปอนเซอร์เนี่ยก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทีมมากขึ้นไม่ทราบว่าสปอนเซอร์ในครั้งนี้ที่สนับสนุนทีมสิงห์ท่าเรือของเราเนี่ยมีใครบ้างคะต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเราคือการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็มีแกรนสปอร์ตแล้วก็สิงห์ครับแล้วก็เทอร์มินอลวันซึ่งจะเป็นสปอนเซอร์หลักของเราและจะมีสปอนเซอร์รายย่อยอีกอื่นๆอีกมากมายซึ่งให้โอกาสในการเราได้บริหารทีมเพื่อให้สูงขึ้นชั้นไทยพรีเมียร์ลีกครับค่ะขอบพระคุณคุณตีลุกเป็นอย่างสูงค่ะครับก่อนอื่นนะครับขอกราบขอบคุณท่านประธานกิตติมศักดิ์แล้วก็ท่านประธานสโมสรมหาชนนะครับที่ให้เกียรติได้เข้ามาทำหน้าที่ในตรงนี้ซึ่งถามว่ากดดันไหมถามว่ายากไหมบอกตรงแรกๆเลยเนี่ยสโมสรท่าเรือเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะโค้ชคนไหนก็ต้องคิดหนักจะมานี่นะเพราะว่ารู้กันอยู่นะแต่พอได้เข้ามาสัมผัสระยะหนึ่งแล้วนะ3-4 เดือนแล้วเนี่ยความวิตกตรงนั้นมันหมดไปมันหายไปเพราะว่าหนึ่งด้วยการทำงานด้วยการได้คุยกันได้สัมผัสกันนะแม้แต่ท่านธำรงฤทธิ์เองไม่เคยเจอหน้าเลยวันนี้วันแรกนะยังสั่งไม่หายนะได้แต่คุยโทรศัพท์กันนะแต่ว่าพอได้ทำงานนะได้ทำงานได้ทำงานร่วมกับผู้จัดการทีมนะอีกท่านหนึ่งขาดไม่ได้เลยพี่ตั้มไพฑูรย์นะที่ปรึกษาทีมนะวันนี้ประสานทุกเรื่องนะแล้วก็แนวทางค่อนข้างชัดเจนคือโดยผมกลับมาจากเวียดนามประมาณร่วม2 ปีกว่าแล้วครับได้มาทำทีมไทยลีกมาแล้วศรีราชานะแต่อาจจะไม่รอดตกชั้นนะปีที่แล้วก็ทำเรายอมจะขึ้นชั้นก็ไม่ได้ขึ้น ปีนี้ถามว่ากดดันไหมกดดันเหมือนเดิมนะแต่เราโค้ชอาชีพไม่กลัวนะชีวิตเราก็ต้องอยู่กับตรงนี้ทั้งชีวิตอยู่แล้วนะฮะอย่างที่เรียนท่านต้นว่าทำไมปีนี้ผมบอกว่าผมมั่นใจมากนะในการที่จะนำท่าเรือขึ้นชั้นในปีเดียวเพราะว่าหนึ่งได้เข้ามารู้สึกว่าการบริหารงานมันโดนใจนะฮะโดนใจแล้วก็ตัวเองได้สิทธิ์คัดเลือกนักเตะ100%คือเราอยากได้ใครชุดได้เลยนะแล้วก็ใครที่บอกท่าเรือมีปัญหาไม่ว่าปีก่อนปีที่ผ่านมาปัญหาเรื่องเงินทองนะ
อยากจะคุยนะตรงนี้นะครับว่านักเตะแต่ละคนที่ผู้บริหารให้โอกาสให้ผมได้เลือกเนี่ยลีมิงจุนนะทีมชาติเกาหลีเหนือปัจจุบันนะฮะมาเทียสทีมชาติปัจจุบันวิทเทนสไตล์นะแล้วก็เรนโดนักเตะตัวใหม่นะอดีตU21บราซิลแล้วก็เคยอยู่ที่เวียดนามผมเคยเห็นเขาเล่นเขาเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของเวียดนาม2 ปีซ้อนแต่ตอนนี้อาจจะชุบไปหน่อยนะแต่ความฟิตมันเรียกกันได้นะแต่ความสวรรค์มันสร้างมันไม่ได้นะอันนี้ผมเป็นคนเลือกเองแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ให้งานสนับสนุนแล้วก็เรายังมีผู้เล่นเก่าๆนะคิมบาวีหรือสตีเฟนล็อกนะมีเจอรี่เข้ามาเสริมด้วยนะผมว่าแล้วก็ตัวไทยเองตัวนักเตะไทยเนี่ยเคยผ่านไทยลีกมาแล้วนะเพราะว่าประสบการณ์ไม่ว่าเป็นเต้เองเป็นหลายๆคนเองผมว่าเพียงพอสำหรับการที่เราจะขึ้นชั้นแล้วก็ยังไม่พอนะเดี๋ยวอาจจะต้องรบกวนผู้บริหารควักกระเป๋าอีกสักนิดหนึ่งอาจจะมีตัว2 ตัวในเร็วๆนี้นะฮะ ค่ะ บอกไว้ตรงนี้เลยกดดันไว้เลยคนได้จะดูได้ ขอบคุณคุณประสิทธิ์มากเลยนะคะ นอกจากกดดันแล้วยังมีอีกหลายตัวที่จะชะลอชุดอยู่นะคะท่านประธานเตรียมตัวด้วยนะคะ เอาละค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้บริหารของเราทั้ง4 ท่านมากๆค่ะ